ถตุ๊กๆแล้วเรียบร้อย เรื่องเกิดจากว่ามอเตอร์ไซค์ไม่เหลือเลยในหลวงพระบางนะคะ เพราะว่าเรามาในช่วงวันหยุดยาวแล้วก็คนไทยเยอะมาก คนไทยเยอะมากๆก็เลยสุดท้ายก็เลยจบที่การเช่ารถตุ๊กๆก็ตอนแรกก็บางคันก็เรียก500,000อะไรอย่างเงี้ยก็จบที่400,000นะคะ400,000เขาจะพาเราไปน้ำตกตาดกวางสีแล้วก็มีตาดแก้วนะคะแล้วก็แวะกินไอติมนมควายแล้วก็ให้เขามาส่งในเมืองอีกทีนึงนะเพราะฉะนั้นก็โอเคแหละเดี๋ยวเราไปน้ำตกตาดกวางสีกันคือที่พักเราก็คืออยู่ไม่ไกลจากโซนนี้เท่าไหร่นะคะแล้วพรุ่งนี้เราก็ต้องมาขึ้นตรงนี้นะไม่ได้แล้วไปไหนฝรั่งอ่ะไม่ใช่หาพวกกัน หาพวกเหรอ ก็มาหลายๆคน ถ้ามาหลายๆคนอะคุ้มไปเที่ยวน้ำตกไหม ไปไหมไปไหม เอาเป็นว่าใครจะมาถ้ามาช่วงวันหยุดยาวก็ให้แนะนำให้รีบติดต่อไว้ก่อนเพราะเท่าที่ถามก็คือมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยก็คือหมดเลยนะคะหมดแบบหมดจริงๆไม่เหลือจริงๆนะเพราะเราไม่ได้เราแบบมันปัญหามันมาจากเรื่องการจองตั๋วรถไฟนะคะจองตั๋วรถไฟยากพอมันยากเสร็จเราก็แพลนอะไรไม่ได้พอแพลนอะไรไม่ได้เสร็จเราก็ไม่กล้าแบบรับปากที่จะจองแบบมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะคะเพราะมอเตอร์ไซค์คันนึงก็ประมาณ200ขึ้นนะ200ครับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็คิดซะว่า150,000เพราะจริงๆเมื่อกี้ไปถามมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็130,000แล้วสำหรับร้านที่เหลือก็คือร้านที่แพงร้านที่ถูกก็คือไปหมดแล้วนะคะใครจะมาก็ศึกษาดีๆแล้วก็วางแผนดีๆหยุดยาวเลี่ยงได้เลี่ยงช่วงนี้เนื่องด้วยค่าเงินเฟ้อคนไทยก็เที่ยวเต็มที่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกค่ะถึงแล้วน้ำตกตาดกวางสีนะคะด้วยการที่เหมารถมานี้เราก็ซื้อตั๋วค่าเข้าคนละ 25,000 กีบ2คนก็50,000ก็คือเท่าไหร่100คนละ50แต่ที่แบบแพงเซอร์ไพรส์เลยก็คือแบบโค้กอะแป๊บซี่บ้านเราคนละ20 บาทอะ ไม่คนละ25 18 บาทที่นี่ขาย40โออิชิขาย50นะคะ โออิชิขวดละ10คนครับคนละ20 บาทแล้วเราก็ถ้ามีน้ำก็พกขึ้นมานะจ๊ะกล้วยนาคปะอันนี้เขาเรียกกล้วยนาคปะกระบอกนี่เจ้าอยู่พี่นี่เดินลงแล้วก็มีทางลงทางเชื่อมลงทำไมเราไม่เดินนี้ไปเลยอ่ะเนี่ยอะไรนี่เราก็เดินเนี่ยที่เขาเดินเนี่ยอันนี้ขึ้นไปนู่นเลยนะแต่มันชันนะอันนี้อ่ะอันนี้เราเดินนี่นี่ไปเราไปทางนี้แล้วไม่มีเจ้าหน้าที่บอกเราไม่มีความบอกถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
เดินทางนี้หรือทางนี้ ขึ้นทางนี้ง่ายกว่าหรือว่าไปทางนี้ง่ายกว่าวนกันพบกันนะจะเดินข้างล่างสวย อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ จะไปเจอทางน้ำ โอเคขอบคุณค่ะทางนี้ค่ะเขาบอกทางนี้สวยกว่า ถามให้แล้วเขาบอกทางนี้จะเห็นอ่างน้ำสวยกว่า อ๋อครับ ขอบคุณครับ เพราะเมื่อกี้ก็งงเหมือนกัน ไม่รู้จะเดินทางไหน เจ้าอยู่บองนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อน แดงมาพี่มาพี่เร็วเร็วอ้าวฉันคุยกับหมีรู้เรื่องเหรอเนี่ย แดง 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 ฮัลโหลเร็ว ฮัลโหลก่อนยิ้มหวานก่อนเร็ว แดงเร็ว ยิ้มหวานเร็ว เดี๋ยวมันเกาะสายไฟ ไม่มันรู้ ไปก่อน แดง แดง แดงครับ คุยกับนักท่องเที่ยวไทยรู้เรื่องของแกเราอะใช้ได้อยู่ แดงครับ ชื่อแดงใช่ไหม เขาไม่มีให้อาหารนะลูกเขาไม่ให้อ่ะ งัดเงาไหม เหงาไหม ไม่เหงาเลยยังมีเพื่อนอยู่ แดง อุ้ย และนี่ก็คือน้ำตกตาดกวางสีนะคะ ที่แบบเราอยากมาเห็นด้วยตาตัวเองมากๆเลยปกติเห็นแต่ในรูปนะคะ เห็นแต่ในรูปถ่ายเห็นแต่ในคลิปนะคะ ก็คือของจริงก็คืออลังการมากนะคะ สวยมากๆแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยไปถ่ายรูปเนี่ยก็คือแบบละอองน้ำกระเซ็นอากาศเย็นอากาศดีมากน้ำตกสีแบบสวยมากสวยตรงปกไม่จกตานะคะ แต่วันที่เราไปเนี่ยมันหยุดยาวนะคะ คนเยอะมหาศาลจริงๆเลยถ่ายรูปยากนิดหนึ่งนะ หลังจากออกจากน้ำตกนะคะเราก็ไม่ได้แวะที่อื่นต่อจะไปทานไอศครีมนมควายก็คือไม่ได้ทานเหมือนกันเพราะว่าไอศครีมหมดนะคะ คนเยอะเกินพิกัดนั่นเองนะคะ อยากจะบอกว่าใครที่ยังไม่เคยมานะคะอยากให้มาลองสักตั้งด้วยเวลาที่เราน้อยนะคะ รอบนี้เลยไม่ได้เก็บอะไรเยอะมากนะไว้มาแก้ตัวใหม่รอบหน้าลากันไปด้วยภาพสวยๆของน้ำตกจ้า